ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะถ้าสะดวกเปิดกล้องเลยนะคะนั่งคุกเข่าประนมมือตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบกราบกราบและขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้อาราธนาพระมหาธรรมกายเจดีย์ไว้ที่ศูนย์กลางกายของเรานึกถึงพระธรรมกายประจำตัวที่สลักฐานใต้ชื่อเป็นชื่อเรานะคะและรวมไปถึงบุญทุกๆบุญองค์พระทุกๆองค์ที่อยู่บนพระมหาธรรมกายเจดีย์นะคะขอสวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่รับชมจากแฟนเพจ Facebook คนมาจัดเต็มด้วยนะคะท่านใดที่อยากจะเข้ามาสัมผัสบรรยากาศใกล้ชิดแบบในซูมนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้กดเข้ามาในลิงก์นะคะเดี๋ยวทักทางแอดมินได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะส่งลิงก์ให้ค่ะและเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะคะเรียนเชิญจุดโคมประทีปชวาลบุญขึ้นมาได้เลยนะคะแม่จ๋าวันนี้หนูมาไวหน่อยนะดีไหม เดี๋ยวแม่จะตกใจไหมวันนี้ลูกมาไวจุดโคมประทีปกันนะคะทุกท่านเรานึกถึงบุญบารมีทั้ง10 ถึง 30ท้าที่เรากำลังจะได้สั่งสมเพิ่มเติมต่อจากนี้และเราจะได้กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์กลั่นแก้ดวงธรรมเห็นจำคิดรู้ของเรานะคะให้ใสสว่างยิ่งขึ้นเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรและเวียมประทักษิณโดยพร้อมเพรียงกันนะคะเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภารณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทายเยตาตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปะปะชิเตนะนะเสวิสาพายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโพตุชนิโกอนาริโยอนาตสันติโตโยจายังอาตกิลมัฏฐานุโยโคตุโคอนาริโยอนาตสันติโตเอเตเตภิกขเวอุปอันเตอนุปคัมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุกรณียานกรณีอุปสมัยอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากกุกรณียานกรณีอุปสมัยอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอยังเมวะอริโยอาทังกิโกมาโคสัยยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโกสัพพิขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุท
ธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมัยยะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวาตติอิทังโวปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปปโยโคทุกโขยามปิชังนลปฏิตามปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังญายังตัณหาโอโนภวิกานันทิราคสหคตาตาตรตาตราปินันทินิสัยยติตังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรธจักขุปฏินิสักขโมติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังขยเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคสัยยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโกปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธั
ธัมเมสุจักขุงอุทธัปปาทิญาณังอุทธัปปาทิปัญญาอุทธัปปาทิวิชชาอุทธัปปาทิอาโลโกอุทธัปปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธัปปาทิญาณังอุทธัปปาทิปัญญาอุทธัปปาทิวิชชาอุทธัปปาทิอาโลโกอุทธัปปาทิตังโฆปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธัปปาทิญาณังอุทธัปปาทิปัญญาอุทธัปปาทิวิชชาอุทธัปปาทิอาโลโกอุทธัปปาทิตังโฆปนิทังทุกขนิโรธโตอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธัปปาทิญาณังอุทธัปปาทิปัญญาอุทธัปปาทิวิชชาอุทธัปปาทิอาโลโกอุทธัปปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธัปปาทิญาณังอุทธัปปาทิปัญญาอุทธัปปาทิวิชชาอุทธัปปาทิอาโลโกอุทธัปปาทิตังโฆปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธัปปาทิญาณังอุทธัปปาทิปัญญาอุทธัปปาทิวิชชาอุทธัปปาทิอาโลโกอุทธัปปาทิตังโฆปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธัปปาทิญาณังอุทธัปปาทิปัญญาอุทธัปปาทิวิชชาอุทธัปปาทิอาโลโกอุทธัปปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังภวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสัสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโพเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาคาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสัสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจปนเมธัสสนังอุทธัปปาทิอาโกปาเมวิโมติอายมันติมาชาตินาติธานิปุราภวติอิธรรมโวจะภควาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินา
นตุงอิมัสมิงจะปนวัยยาการณัสมิงปัญญมาเนอายาสมะตัวโกนทัญญาสวิรชังวีตมลังธรรมจักขุงอุตตปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวาติเตจะภควตาธรรมจักเกภูมิมาเทวาสัทมนุสาเวสุเขตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสัมมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกณจิวาโลกัสสมิเอภูมานังเอวานังสัทธังสุตวาจาตุหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรณิมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรณิมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเทตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสัมมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกณจิวาโลกัสสมิอิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพรหมโลกาสัตโตอาภูคาชิอายัญจะทัสสะหาสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอาปมาโนจะโอลาโรโอปาโสโลเกปาตุระโหติอัตติตังเทวะเทวานังเทวานุภาวังอัตถโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิทังอายะสัมมโตโกนทัญญาสะอัญญาโกนทัญโยตเววนาอาโหสิติ สาธุนะคะ เดี๋ยวเราติดแผ่นทองกันต่อเลยนะคะสาธุแผ่นทองเจ้านี้หนูรู้สึกว่าละเอียดกว่าอันเดิมมากเลยทุกท่านดูสิค่ะแบบสวยงามเดี๋ยวทุกท่านดูนะพอติดไปคือเด่นเป็นสง่าเลย
เห็นชัดเจนเลยไหมเนาะสาธุสวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปอธิษฐานจิตกันต่อนะคะขณะต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจ กล่าวคำอธิษฐานจิต โดยพร้อมเพรียงกันนะคะหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตอุปภาคณมการังกะโรมาเซนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าตั้งใจเตรียมประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์และทุกบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สั่งสมมาดีแล้วนี้ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความสะอาดบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีไปนานๆปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายได้สร้างบารมีรุดหน้าไปไม่ถอยหลังกลับอย่าพลาดพลั้งกระทำความผิดมีชีวิตอยู่เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานและวิชาธรรมกายให้ทรงอภิญญามีดวงปัญญาบริสุทธิ์ดุจบัณฑิตนักปราชญ์ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวงรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรมได้บรรลุวิชา3วิชา8อภิญญา6ปฏิสัมภิทาญาณ4วิมุตติ8และจารณะ15บาปกรรมอันใดที่ผิดพลาดกระทำไปตั้งแต่ปฐมชาติตั้งแต่ปฐมกาลขอให้ตามไม่ทันขอให้ไม่มีโอกาสส่งผลตลอดไปบุญกุศลใดที่ได้ตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพอย่างไม่มีประมาณไม่เข้าถึงฐานะแห่งความอาภัพ18ประการถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติญาณทัศนะเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตคิดสอนตนเองได้ถึงพร้อมด้วยมงคลชีวิตทั้ง38ประการคนภัยคนพาลอย่าได้มากล้ำกลายศัตรูหมู่พาลครอบงำไม่ได้ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้ไปทำร้ายใครและใครอย่าได้มาทำร้ายข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความมั่นคงมั่นคงเป็นอภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนามีสมบัติอัศจรรย์สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้นในปัจจุบันทันใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจักสิ้นมีใจยินดีในการให้ฝักใฝ่ในการบำเพ็ญทานเบิกบานในการสร้างบารมีประสบพบแต่สิ่งที่ดีในชีวิตความชั่วแม้เพียงน้อยนิดอย่าได้คิดพูดทำทั้งกายวาจาใจให้ได้ทำแต่ความดีตราบชีวีหมดสิ้นอายุไขให้มีกำลังใจสร้างบารมีอย่างไม่มีที่สิ้นสุดดุจเดียวกับพระบรมโพธิสัตว์ให้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์
เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลกไปชักชวนผู้มีบุญให้มาทำความดีได้สำเร็จง่ายดายเมื่อถึงคราวหมดอายุขัยให้มีจิตที่ผ่องใสไม่มีความเจ็บปวดใดๆล้าจากกายมนุษย์แล้วให้เกิดใหม่ด้วยทิพยกายมาเวียมประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์กลับไปสู่ดุสิตบุรีในวงบุญพิเศษเขตพระบรมโพธิสัตว์ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรมครั้นจะลงมาเกิดให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์เกิดในครอบครัวธรรมกายครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาสามารถระลึกชาติได้ตั้งแต่แรกเกิดเข้าถึงพระธรรมกายตั้งแต่เยาว์วัยรักษาได้มั่นคงจนสิ้นอายุขัยทำใดที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยและคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงท่านได้บรรลุขอจงบรรลุธรรมนั้นได้ตามติดตามสร้างบารมีกับมหาปูชนียาจารย์ไปทุกภพทุกชาติขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์จงทุกประการเทินนิพพานปัจจโยโหตุสาธุลำดับต่อไปนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้มาทำสมาธิทำใจหยุดใจนิ่งอธิษฐานจิตแผ่เมตตากันสักครู่หนึ่งนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้นึกถึงบุญกุศลทุกๆบุญที่เราได้สั่งสมมาดีแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วนตั้งแต่ปฐมชาติปฐมกาลจนถึงปัจจุบันชาตินี้ได้น้อมนำบุญทุกๆบุญทั้งหยาบและละเอียดถวายแด่มหาปูชนียาจารย์ขอให้ลูกครอบครัวและหมู่คณะติดพังสำเร็จทุกประการและด้วยบุญกุศลนี้ให้เราได้อุทิศแผ่เมตตาไปยังหมู่ญาติบรรพบุรุษบุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้วรวมไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลายและผู้ที่ล่วงลับจากวิกฤตโควิด -19 ในครั้งนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับบุญกุศลจากเราและจงมีความสุขในสัมปรายภพด้วยเถิดและแผ่เมตตาส่งกำลังใจไปยังบุคลากรด่านหน้าทางการแพทย์ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีกำลังใจที่เข้มแข็งช่วยกันปกป้องโควิดให้หมดไปจากโลกนี้ได้โดยเร็วที่นึกไปถึงคู่กรรมคู่เวรที่เราได้เคยผิดพลาดล่วงเกินมาแม้แต่เล็กแต่น้อยก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีเจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดีขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดงดโทษโอโหสิกรรมให้กับเราและเรา
ก็ของงดโทษอโหสิกรรมให้กับท่านทั้งหลาย ที่ได้เคยผิดพลาดล่วงเกินต่อเราเช่นเดียวกัน เมื่อกรรมนี้เป็นโมฆะต่อกันแล้ว จงได้รับบุญกุศลตามเศษส่วนกรรมนั้นด้วยเถิด ถึงเทวดารักษากายหยาบเทวดาผู้ปกปักรักษาฝ่ายสัมมาทิฏฐิภูมิเทวาอากาศเทวาฝ่ายสัมมาทิฏฐิเทวดาปกป้องรักษาพระพุทธศาสนาฝ่ายสัมมาทิฏฐิและเทวดาทุกสวรรค์ชั้นฟ้าฝ่ายสัมมาทิฏฐิจงลงมาปกปักคุ้มครองรักษาจงลงมาอนุโมทนาบุญและช่วยกันสนับสนุนการสั่งสมบุญสร้างบารมีของพวกเราอย่างเต็มที่เต็มกำลังสะใจสะดวกสบายให้พบแต่คำว่าได้คำว่ามีคำว่าสำเร็จจะเดินทางไปยังทิศทางไหนแห่งหนตำบลใดด้วยยานพาหนะใดก็ขอให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานสุขสำราญเบิกบานในการสร้างบารมีที่นึกไปถึงเหล่ากายสิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ทั้งในพระของขวัญและดวงแก้วทุกดวงขอให้กายสิทธิ์จงติดตามทรัพย์สมบัติที่อยู่ทั้งในที่ลับที่แห้งที่แจ้งและที่เปียกให้พวกเราได้รื้อผังจนสร้างผังรวยรวยเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายภายในรวยเพื่อได้ศึกษาวิชาธรรมกายมีอุปกรณ์สร้างบารมีครบถ้วนเต็มกำลังสะใจสะดวกสบายและให้เราได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในทำใจหยุดใจนิ่งได้โดยง่ายทั้งหลับตาลืมตาทั้งนั่งนอนยืนเดินและขอให้เรารายล้อมรอบตัวเต็มไปด้วยกัลยาณมิตรที่เราได้เคยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมานับพบนับชาติไม่ถ้วนชาตินี้ก็ขอให้ได้เจอกันได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้ช่วยกันสั่งสมบุญสร้างบารมีได้ช่วยกันตักเตือนในสิ่งที่ดีที่ถูกที่ต้องที่ควรได้อยู่ในร่องในรอยในสายตาของมหาปูชนียาจารย์ให้ได้ตลอดเวลาและวันที่22เมษายนปี65ขอให้มี1 ล้านคนได้มานั่งสมาธิทำใจหยุดใจนิ่งพร้อมเพรียงกันให้ผังสำเร็จทุกผังธรรมกายเอฟเฟกต์ได้เกิดขึ้นให้มี1 ล้านคนได้เข้าถึงสันติสุขภายในได้ทำใจหยุดใจนิ่งพร้อมกันและในร่างกายส่วนกายหยาบส่วนใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หายเจ็บหายป่วยหายไข้เป็นอัศจรรย์และขอให้มีสุขภาพใจที่เข้มแข็งต่อด่านทดสอบไม่ว่าจะเป็นรักโลภโกรธหลงความอดทนต่ความยากลำบากตรากตรำความเจ็บไข้ได้ป่วยการกระทบกระทั่งหรือกิเลสยั่วเย้ายั่วยวนทั้งหลายก็ขอให้เราได้ผ่านด่านจิตใจไปทุกๆด่านฝึกหยาบให้ละเอียดฝึกละเอียดให้ละเอียดยิ่งขึ้นไปเพื่อรองรับวิชาธรรมกายและได้แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ประชาชนทุกคนบนโลก ทุกๆประเทศทั่วโลก ทั่วทั้งจักรวาลอนันตจักรวาลภพสามโลกันให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขขอให้ลูกครอบครัวและหมู่คณะ ติดผังสำเร็จทุกประการของมหาปูชนียาจารย์ให้พวกเราได้ตามติดตามสร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทินนิพพานปัจจโยโหตุสาธุขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งคุกเข่าประนมมือให้ค่อยๆปรับอิริยาบถนะคะ ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 ร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะคะ สาธุ